กินข้าวแก้วรอบที่สามวันนี้ยิดดอกไม้กินข้าวทั้งวันเลยแกงส้มราดตักราดให้กินแล้วก็บอกไม่ได้กินกี่รอบแล้วยายวันนี้ฮะวันนี้กินข้าวกี่รอบแล้ว3 รอบไปแล้วนะคะบ่าย2กินข้าวไป3 รอบไปแล้วยีแตนก็นั่งดูยีแตนนั่งเฝ้าพี่สาวกินเข้าไปฮะไม่กินเล่าไม่ได้เหรอกินได้กินเข้าไปใช่ไหมกินได้กินเข้าไปกินได้เป็นของเรานั่นนั่นแกงส้มกาดไปเนี่ยชอบพี่ดอกไม้ชอบเดี๋ยวมีรอบ4 รอบ 5วันนี้กว่าจะเย็นนะกินเข้าไปสิเนาะ